ปัญหาขยะพลาสติกกำลังเป็นประเด็นท้าทายระดับโลกทั้งในแง่ของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพโดยเฉพาะขยะพลาสติกประเภท PET หรือเพชรที่มักถูกใช้ในบรรจุภัณฑ์น้ำดื่มและเครื่องดื่มอย่างไรก็ตามเพชรก็เป็นพลาสติกที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ 100% ประเทศไทยจึงมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกเพชรผ่านการรีไซเคิลและการปลดล็อกกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 อย.ปลดล็อกกฎหมายอนุญาตให้ใช้ภาชนะพลาสติกรีไซเคิลได้ภายใต้มาตรฐานที่ชัดเจนนี่เป็นโอกาสให้เพชรได้หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับเพชรว่าคืออะไรและจะมาช่วยกอบกู้โลกของเราไปในทิศทางไหนกันบ้างไปติดตามกันครับ 1. พลาสติกจากพระเอกกลายเป็นผู้ร้ายก่อนจะไปรู้จักกับเพชรพระเอกของเราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของพลาสติกกันครับพลาสติกนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกจากการค้นพบและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมาเซลลูลอยด์พลาสติกกึ่งสังเคราะห์ชนิดแรกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1863 เบเกอร์ไลท์พลาสติกสังเคราะห์ชนิดแรกค้นพบในปี 1907และมีการพัฒนาเทคโนโลยีการฉีดขึ้นรูปและการค้นพบพลาสติกชนิดใหม่ๆในช่วงทศวรรษที่ 1940 ซึ่งตอนนั้นพลาสติกเป็นสิ่งใหม่และน่าสนใจซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์มากแต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจุดพลิกผันก็คือในปี 1933 โพลีเอทิลีนซึ่งเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งถูกค้นพบขึ้นโดยบังเอิญในโรงงานเคมีของอังกฤษและพลาสติกชนิดนี้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยกองทัพอังกฤษและเมื่อปี 1965 บริษัทเซโลพลาสต์ของประเทศสวีเดนได้ผลิตถุงพลาสติกขึ้นเป็นครั้งแรกโดยใช้โพลีเอทิลีนเป็นวัตถุดิบถุงพลาสติกจึงได้เข้ามาแทนที่ถุงกระดาษเนื่องจากมีความคงทนใช้ซ้ำได้หลายครั้งและไม่จำเป็นต้องตัดไม้ทำลายป่าถุงพลาสติกเริ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบริษัทโมบิลเคมีคอลเริ่มผลิตถุงพลาสติกในปี 1976 ต่อมาในปี 1979 ถุงพลาสติกครองส่วนแบ่งตลาดถุงถึง 80% ในยุโรปและแพร่หลายไปทั่วโลกอย่างไรก็ตามถุงพลาสติกกลายเป็นปัญหาสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมในปี 1997 นักวิจัยชาร์ลส์มัวร์พบแพร่ขยะพลาสติกขนาดใหญ่ในมหาสมุทรซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและในปี 2002 ประเทศบังคลาเทศเป็นประเทศแรกที่ห้ามใช้ถุงพลาสติกเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมสหรัฐอเมริกาในปี 2014 ได้ห้ามใช้ถุงพลาสติกในร้านค้าปลีกและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศโดยให้ร้านค้าเก็บค่าถุงพลาสติกจากลูกค้าแทนซึ่งมาตรการนี้ทำให้การใช้ถุงพลาสติกลดลงอย่างเห็นได้ชัดส่วนประเทศไทยเองก็มีมาตรการควบคุมโดยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำหลายแห่งงดให้ถุงพลาสติกฟรีกับลูกค้ารวมทั้งมีการรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้ถุงผ้าหรือถุงคงทนแทนนอกจากนี้หลายประเทศยังพยายามคิดค้นวิธีกำจัดถุงพลาสติกอย่างถูกต้องเช่นเทคโนโลยีในการย่อยสลายถุงพลาสติกให้กลายเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งจะช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกในสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่ง 2. เพชรพลาสติกกู้โลกเพชรหรือว่า PET นั้นย่อมาจากโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตเป็นพลาสติกประเภทเทอร์โมพลาสติกแบบที่ 1ซึ่งความจริงพลาสติกนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 รูปแบบเพชรใช้ทำบรรจุภัณฑ์ขวดน้ำขวดเครื่องดื่มและบรรจุภัณฑ์อาหารต่างๆเนื่องจากข้อดีของเพชรก็คือความใสมองเห็นสิ่งของภายในได้อย่างชัดเจนมีน้ำหนักเบาแต่ทนทานแข็งแรงป้องกันก๊าซและความชื้นได้ดีทนความร้อนได้ดีทำให้อาหารและเครื่องดื่มคงสภาพไว้ได้นานอีกทั้งยังปลอดภัยไม่มีสารตกค้างปนเปื้อนเมื่อนำมารีไซเคิลจึงเป็นพลาสติกชนิดที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ 100%ดังนั้นเพชรจึงเหมาะสำหรับใช้ทำบรรจุภัณฑ์และยังเป็นพลาสติกที่นิยมนำกลับมารีไซเคิลมากที่สุดอีกด้วย 3. โอกาสของประเทศไทยทั่วโลกนั้นมีอัตราการเก็บรวบรวมเพชรได้ประมาณ 60% ของปริมาณที่บริโภคในยุโรปสามารถเก็บรวบรวมได้สูงสุดถึง 90% ในขณะที่อัตราการรีไซเคิลพบว่าขวดเพชรที่เก็บรวบรวมได้ประมาณ 55% ถูกส่งกลับไปรีไซเคิลใหม่โดย 29% เป็นการรีไซเคิลกลับมาเป็นขวดใหม่และ 26% รีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเช่นเส้นใยสิ่งทอหรือพรมขณะที่การส่งออกจากประเทศแถบยุโรปพบว่าประมาณ 45% ของขวดเพชรที่เก็บรวบรวมได้จะถูกส่งออกไปยังประเทศกำลังพัฒนาเช่นจีนฮ่องกง
เวียดนามเพื่อทำการคัดแยกและรีไซเคิลต่อประเทศไทยมีขยะจากขวดน้ำพลาสติกเพชรมากถึง 6,000 ล้านขวดต่อปีแต่ในอดีตนั้นกลับมีเพียง 9% ที่ถูกนำกลับมารีไซเคิลทั้งที่บ้านเรานั้นมีการเก็บรวบรวมขวดใช้แล้วได้ถึงประมาณ 80% เทียบกับปริมาณการบริโภคซึ่งนั่นเหนือกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วโลกที่อยู่ที่ราว 60% เท่านั้นจึงเห็นได้ว่าประเทศไทยมีโอกาสพัฒนาระบบการรีไซเคิลพลาสติกเพชรที่ดีเลยทีเดียวครับและหลังจากการปลดล็อกเพื่อให้ประเทศไทยสามารถนำเพชรกลับมารีไซเคิลเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารอีกครั้งได้ผู้ประกอบการในไทยก็ประสบความสำเร็จในการรีไซเคิลขวดเพชรครบ 100,000 ล้านขวดแล้วซึ่งนั่นช่วยลดขยะได้ถึง 2.1 ล้านตันและลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ 2.9 ล้านตันเลยทีเดียวครับ 4. ข้อมูลอีกด้านของเพชรขณะที่อีกด้านหนึ่งสื่อในออสเตรเลียก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ากระบวนการผลิตและการจัดการหลังการใช้งานของเพชรอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนื่องจากเพชรผลิตจากปิโตรเลียมซึ่งเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ใช้แล้วหมดไปความสัมพันธ์ระหว่างอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและผู้ผลิตเพชรยิ่งตอกย้ำการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลซึ่งไม่สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนกระบวนการผลิตเพชรยังส่งผลให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของวิกฤตการณ์สภาพภูมิอากาศในปัจจุบันนอกจากนี้ขั้นตอนการผลิตยังก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและน้ำซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตและถึงแม้ว่าจะรีไซเคิลได้แต่หากเพชรไม่ได้รับการจัดการและรีไซเคิลอย่างเหมาะสมหลังจากการใช้งานซึ่งดูจะเป็นปัญหาหลักๆของโลกคือการจัดเก็บและนำกลับมาคัดแยกเพชรก็จะกลายเป็นขยะพลาสติกในหลุมฝังกลบหรือปนเปื้อนในมหาสมุทรอยู่ดีอีกทั้งแม้เพชรจะสามารถนำมารีไซเคิลได้แต่พลาสติกประเภทนี้ไม่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติเพชรจะค่อยๆแตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆกลายเป็นไมโครพลาสติกตกค้างและสะสมอยู่ในสิ่งแวดล้อมเป็นเวลานานและผู้เชี่ยวชาญคาดว่าปริมาณการรีไซเคิลเพชรที่ทำได้จริงนั้นอาจจะน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนเพชรใหม่ที่ผลิตขึ้นแสดงให้เห็นว่าการรีไซเคิลเพียงอย่างเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเพชรถือเป็นนวัตกรรมและแนวความคิดที่เป็นการหาทางออกในการเยียวยาโลกใบนี้แต่ดูเหมือนว่าการจะทำให้ได้เห็นผลจริงๆนั้นจะต้องอาศัยหลายฝ่ายที่ช่วยกันจำเป็นต้องมีทั้งมาตรการทางกฎหมายการส่งเสริมการใช้วัสดุทางเลือกและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคเมื่อทุกอย่างสอดคล้องกันถึงจะถือได้ว่าทำได้ครบวงจรแต่หากขาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็อาจจะส่งผลให้แทนที่เพชรจะเป็นพระเอกก็อาจจะกลับไปเป็นผู้ร้ายเหมือนอดีตของพลาสติกได้นั่นเองครับ